อย่างเดียวอ่ะได้ดิแต่อย่างนี้ไม่มีปืนนะเว้ยที่ข่าวมึงเจ๋งแค่ปืนไม่ใช่ตัวกูมันจะไหวอ่ะเจ๋งเหี้ยอะไรไม่เลย รอบไปแล้วรอบเลย